สวัสดีค่ะ ชื่อวราพร ศรีพิรมค่ะ ปัจจุบันเป็นพยาบาลประจำหน่วยตรวจโรคจิตเวชศาสตร์โรงพยาบาลศิริราชค่ะ สังกัดงานการพยาบาลอายุรศาสตร์และจิตเวชศาสตร์ ฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลศิริราชทำวิจัยในหัวข้อผลของโปรแกรมการให้สุขภาพจิตศึกษาสำหรับผู้ป่วยซึมเศร้าในหน่วยตรวจโรคจิตเวชศาสตร์ค่ะ ก็สำหรับที่เลือกประกวดเวที R2R Award นะคะก็คือ1เลยเราอยากจะเผยแพร่งานวิจัยอะค่ะแล้วก็อยากจะขยายประโยชน์นะคะไปสู่หน่วยงานต่างๆอะค่ะแล้วก็คิดว่าการเข้าประกวดนะคะน่าจะได้รับคำแนะนำดีๆจากท่านคณะกรรมการนะคะเพื่อได้ในครั้งถัดๆไปค่ะจะได้นำคำแนะนำนี้เนี่ยค่ะไปใช้ประโยชน์ได้อะค่ะแล้วก็การได้รับรางวัลนะคะจะช่วยสร้างความภาคภูมิใจให้กับทีมอะค่ะแล้วก็เป็นการเติมพลังใจให้กับทีมด้วยอะค่ะ สำหรับที่มาของงานวิจัยชิ้นนี้นะคะก็สืบเนื่องจากหน่วยตรวจโรคของเราอะค่ะมีปริมาณผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะต่อเนื่องอย่างยาวนานมาเกิน5ปีอะค่ะในการที่เราดูแลผู้ป่วยโรคซึมเศร้าค่ะเรามีการติดตามด้วย clinical tracer นะคะซึ่งเป็นการติดตามผู้ป่วยแต่ว่าในช่วง3ปีหลังที่ผ่านมานะคะเรามาวิเคราะห์ข้อมูลดูเราพบว่าอัตราการ loss follow up ของคนไข้นะคะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะเราก็เลยมาวิเคราะห์ดูนะคะในงานของเราค่ะเราก็สามารถคัดกรองได้ดีนะคะเราสามารถติดตามคนไข้ได้ดีแต่อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไข้ไม่มาเราก็พบว่าอาจจะเป็นจากการให้สุขศึกษาหรือเปล่านะคะเพราะว่าจากเดิมเนี่ยเราให้เพียงแค่1ครั้งค่ะซึ่งอาจจะยังทำให้คนไข้ค่ะไม่สามารถเข้าใจและดูแลตัวเองได้อย่างดีพอนะคะหรืออาจจะทำให้ขาดการรักษาต่อเนื่องไปค่ะซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เขาต้องป่วยเรื้อรังและยาวนานขึ้นซึ่งจริงๆโรคนี้มันสามารถหายขาดได้ค่ะก็เลยเป็นหนึ่งในที่มาที่เรานำมาสร้างคำถามวิจัยค่ะเพื่อจะได้ปรับปรุงการทำงานของเราให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือประโยชน์ให้สำหรับคนไข้ด้วยอะค่ะก็จากงานวิจัยชิ้นนี้นะคะเนื่องจากเราเป็นการปรับปรุงมาจากกระบวนการทำงานของเราเลยค่ะเราก็นำไปใช้มาเป็นแนวปฏิบัติของประจำหน่วยตรวจโรคของเรานะคะสำหรับคนไข้รายใหม่ที่เข้ามารักษาและได้รับการวินิจฉัยเป็นโรคซึมเศร้านะคะก็จะได้รับการให้โปรแกรมสุขภาพจิตศึกษาจากงานวิจัยชิ้นนี้นะคะแล้วก็ยังนำมาใช้เป็นแนวทางในการให้ความรู้กับสำหรับบุคลากรจบใหม่หรือว่าที่ย้ายเข้ามาปฏิบัติงานนะคะเพื่อจะได้สามารถให้โปรแกรมนี้สำหรับผู้ป่วยได้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะแล้วก็มีแบบแผนการทำงานที่ชัดเจนขึ้นค่ะ ปัจจัยที่ทำให้สำเร็จเลยนะคะ1ก็คือได้รับความร่วมมือจากทุกๆคนนะคะในหน่วยตรวจเลยนะคะแล้วก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทั้งหัวหน้างานหัวหน้าหน่วยนะคะแล้วก็จากทีมอาจารย์ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาช่วยทำให้งานวิจัยนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีการขยายนำไปใช้ประโยชน์ต่อเนื่องนะคะแล้วก็อยากจะขยายไปยังหน่วยงานที่บริบทใกล้ๆเคียงกันนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีโรงพยาบาลทางภาคเหนือนะคะมีความสนใจนะคะแล้วก็ติดต่อเข้ามาขอใช้โปรแกรมของเราอะค่ะก็รู้สึกว่างานวิจัยชิ้นนี้ค่ะน่าจะสามารถนำไปประโยชน์ในสามารถเสนอรูปแบบผลงานทางวิชาการหรือนำไปใช้งานวิจัยซึ่งจะเกิดประโยชน์กับคนไข้มากๆเลยอะค่ะ สำหรับอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะเนื่องจากว่างานวิจัยชิ้นนี้อะค่ะเกิดขึ้นในช่วงการระบาดของโควิด -19 อะค่ะก็อาจจะทำให้มีปัญหาในการติดตามอะค่ะแล้วก็ผู้ป่วยอาจจะไม่ได้มาตามนัดนะคะแล้วก็การโทรศัพท์ติดต่อค่ะเป็นไปค่อนข้างลำบากเนื่องจากบางทีคนไข้ไม่ได้รับสายเนื่องจากอาจจะรู้สึกว่าเป็นเบอร์แปลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แก้ไขปัญหานะคะเราก็ใช้เป็นวิธีแบบมีเบอร์ประจำแล้วก็แจ้งคนไข้ก่อนล่วงหน้าค่ะว่าจะใช้เบอร์นี้ทุกครั้งในการติดต่อไปนะคะเพื่อจะได้ไม่สร้างความสับสนให้กับคนไข้อะค่ะ เนื่องจากว่าในหน่วยตรวจโรคของเราอะค่ะมีการให้บริการในรูปแบบของ Telemedicine นะคะเป็นการบริการออนไลน์อะค่ะคนไข้ไม่ต้องเดินทางมาโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าด้วยโปรแกรมของเราอะค่ะยังเป็นแบบออนไซต์อะค่ะเราก็ปรับรูปแบบอะค่ะแก้ไขด้วยการปรับรูปแบบให้มีแบบเป็น Telenursing อะค่ะคนไข้จะได้ไม่ต้องเดินทางประหยัดเวลาแล้วก็ยังได้รับโปรแกรมอย่างครบถ้วนนะคะ ก็ค
ความเป็นจริงที่เราคิดไว้ค่ะในตัวโปรแกรมเรามีทั้งหมด4ครั้งอะค่ะครั้งหนึ่งเราใช้เวลาประมาณ45นาทีค่ะแต่ว่าเวลาลงไปปฏิบัติจริงอะค่ะเราพบว่า45นาทีอะบางทีไม่เพียงพอมันเลทเวลาไปมากเนื่องจากบางทีคนไข้มีขอคำปรึกษาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะยังไม่สามารถสรุปจบได้ในทันทีค่ะมันก็ทำให้เวลามันล่วงเลยนานไปบางทีมันก็รู้สึกแบบโหลดกับภาระงานพยาบาลท่านอื่นๆนะคะเนื่องจากว่าเราทำในงานประจำอะค่ะมันก็อาจจะรู้สึกมีผลกระทบอะค่ะเราก็ปรับวิธีว่าเนื้อหาเราต้องให้ครบถ้วนชัดเจนขึ้นแล้วเราก็แจ้งคนไข้ตั้งแต่ตอนเริ่มโปรแกรมเลยอะค่ะว่าเราจะมีเวลาให้เพียง45นาทีเท่านั้นนะคะแล้วก็ขอให้พูดคุยในเรื่องของโปรแกรมของเราให้ครบถ้วนนะคะส่วนปัญหาอื่นๆเนี่ยถ้าคนไข้ยังมีข้อสงสัยข้อซักถามเนี่ยเราจะขออนุญาตไปตอบในนอกรอบอะค่ะเพื่อจะได้ไม่รบกวนเวลาการทำงานมากเกินไปอะค่ะปัจจัยสำหรับทีมนะคะคิดว่าน่าจะเกิดจากการมีคำถามวิจัยที่ดีอะค่ะแล้วก็คำถามวิจัยเนี่ยมันตรงกับเนื้องานที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงอะค่ะก็เลยสามารถการมีคำถามวิจัยที่ดีเลยช่วยให้เราแบบสามารถพัฒนางานวิจัยได้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกๆท่านในทีมแล้วก็ทั้งทีมแพทย์แล้วก็ทีมพยาบาลนะคะเห็นความสำคัญของงานวิจัยชิ้นนี้อะค่ะแล้วก็เรายังได้รับความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะทำให้งานนี้ราบรื่นไปอย่างดีอะค่ะไม่ได้เกิดข้อขัดแย้งข้อติดขัดอะไรอะค่ะ ก็จากประสบการณ์ของตนเองนะคะมองว่าการจะทำงานวิจัยค่ะมันอาจจะเริ่มต้นจากจุดที่ว่ามีข้อสงสัยหรือมีคำถามที่เกิดขึ้นนะคะมันก็จะสามารถพัฒนาต่อยอดกระบวนการความคิดไปว่าข้อคำถามนี้มันมีบทสรุปยังมันมีคำตอบมาหรือยังค่ะถ้ามันยังไม่ได้รับคำตอบเนี่ยอาจจะสามารถนำไปสู่การพัฒนาให้เกิดงานวิจัยอย่างนี้เกิดขึ้นได้อะค่ะแล้วก็สำหรับเทคนิคที่อยากจะฝากกับนักวิจัยรุ่นใหม่นะคะก็ส่วนตัวเท่าที่ทำงานวิจัยมานะคะก็มองว่าเทคนิคการอ่านยังเป็นสิ่งสำคัญนะคะถ้าเราอ่านได้เยอะเนี่ยเราจะสามารถนำไปเขียนได้ดีสุดท้ายเราจะมาสามารถรวบรวมแล้วก็เขียนเป็นความคิดของเราได้อะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเกิดความคิดเชื่อมโยงอะค่ะความคิดเชื่อมโยงคิดว่าน่าจะช่วยให้นักวิจัยรุ่นใหม่เนี่ยสามารถนำมาต่อยอดได้เป็นการเชื่อมโยงจากประสบการณ์ของเราจากความรู้ต่างๆค่ะพอมันเชื่อมโยงได้มันจะเหมือนกับมันจะปฏิปต่อแล้วก็ต่อยอดประยุกต์ไปได้เยอะอะค่ะแล้วก็จากส่วนตัวเองเนี่ยอยู่ในหน่วยตรวจโรคจิตเวชศาสตร์นะคะก็อยากจะฝากไว้ในเรื่องของการผ่อนคลายความเครียดแล้วก็การจัดการอารมณ์นะคะเพราะว่างานวิจัยเนี่ยมันต้องใช้ความอดทนเนาะมันทำระยะเวลายาวนานหรือบางทีการได้รับฟีดแบ็กอะไรเงี้ยมันอาจจะรู้สึกกระทบกระเทือนจิตใจของเราอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องอาศัยความอดทนเนาะการปรับมุมมองความคิดนะคะการมองมุมกลับเนาะก็จะช่วยให้เราสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่เรารู้สึกแย่หรือรู้สึกว่าเราอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปได้อะค่ะ